ก่อนหน้านี้เราผิดหวังมาครับเราไม่ได้เป็นศิลปินตามที่เราอยากที่จะเป็นนะครับแล้วมันทำให้มาเจอกับวอเตอร์ดักที่เขาให้โอกาสก็เหมือนสตอรี่ของแต่ละคนน่ะที่ทุกคนมีความล้มเหลวมาก่อนจนตอนสุดท้ายเหมือนกับเราได้มาเจอกันพวกเรามีความเป็น Triple V แบบที่เขามองไว้จริงๆแต่แค่จังหวะเวลามันอาจจะยังไม่ได้ช่วงของเราที่เราจะขึ้นไปอยู่ตรงนั้นที่แบบได้รับการยอมรับอะไรก็ตามเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นนะครับสวัสดีครับพวกเรา Triple V ผมจูเนียร์ครับผมจีวัฒน์ครับส่วนผมเจนัทครับจริงๆคือสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าคือเราใช้คำว่า Triple V มาสักพักแล้วแต่เราเพิ่งเดบิวต์ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับมันก็ไม่ได้มีความต่างขนาดนั้นเพราะสุดท้ายเราต้องทำงานแล้วก็ตั้งใจทำผลงานออกมาเป็นเรื่องปกติอยู่ดีจริงๆชื่อวงมันแบบเปรียบเสมือนไทมิ่งของพวกเราครับที่มารวมกันในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็คือ Triple V มันก็แทนมาจากแบบเข็มนาฬิกาที่มาบรรจบกัน3เข็มครับก็เหมือนกับไทมิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเราแล้วที่ได้มาเจอกันนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับตัวพวกเราเรารู้สึกว่าชื่อเนี่ยมันดูขลังดีครับมันดูทรงพลังแล้วแบบพอทำออกมาเป็นภาพครับที่เป็นตัว V 3ตัวมันดูแข็งแรงดูมั่นคงดูแบบดูเท่เอาง่ายๆครับมันก็เลยแบบเราก็เลยแบบโอเคชื่อนี้มันเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นบ้านผู้ชายครับที่มีลูกชาย4คนเราเป็นคนที่3ครับเป็นพี่คนเป็นคนกลางแล้วกันแล้วก็อยู่ในบ้านที่เหมือนแบบมีความเป็นผู้ชายสูงอะมันเรียกว่าอะไรเหมือนแบบพี่ก็เล่นแบบซนอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะจะเป็นแบบพอเป็นลูกคนกลางเราจะรู้สึกว่าเราแบบมีความนิ่งที่แบบไม่กล้าซนเท่าพี่แล้วเราก็แบบไม่กล้าเล่นไม่กล้านู่นไม่กล้านี่เป็นคนเงียบๆครับแล้วก็พอได้ลองทำแบบได้ฟังดนตรีเรื่องแบบมีดนตรีเข้ามาในชีวิตครับมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราอยากที่จะกล้าแสดงออกมาเคยคิดอยากเป็นแบบนักการทูตครับผมเรียนรัฐศาสตร์ครับใช่แต่แบบก็พลิกผันเหมือนกันในการมาเป็นศิลปินคือตอนนั้นอ่ะผมเรียนมหาลัยครับแล้วเหมือนมีโอกาสที่ได้เข้ามาลองทำครับได้แบบไปออดิชั่นอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอทางแล้วที่เรารู้สึกว่าเราชอบกว่าแล้วผ่านไหมผ่านไงโอเคก็เลยแบบโอเคเราเจอสิ่งที่ชอบก็เลยคุยกับที่บ้านแบบอยากที่จะทำอะไรเงี้ยเขาก็แบบถ้าเรามีความฝันที่อยากทำอะไรเขาแบบพร้อมที่จะซัพพอร์ตเหมือนคอยถามเราว่าแบบชอบจริงหรือเปล่าแบบถ้ามันเป็นความชอบที่สามารถอยู่กับมันได้ตลอดชีวิตอ่ะเขาก็พร้อมที่จะช่วยพร้อมที่จะซัพพอร์ตเหมือนที่บ้านไม่เคยตีกรอบว่าเราต้องเป็นอะไรเลยครับเหมือนแบบเขาอยากที่จะแบบถ้าเราอยากเป็นอะไรถ้าเราตั้งใจจริงๆอ่ะให้ทำมันเลยเมื่อก่อนเราแบบก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกแหละแต่เพื่อนถามแบบมีใครเล่นกีตาร์เป็นไหมแล้วผมก็แบบตอนนั้นประมาณปี1ครับแล้วผมก็ลองเล่นกีตาร์ดูแล้วทุกคนก็เหมือนแบบทั้งที่ผมไม่ได้เล่นเก่งนะแต่ผมรู้สึกว่าเพื่อนผมอะเหมือนอวยไปเองอะว่าแบบทรงได้นะแบบเหมือนแบบเป็นศิลปินเดี่ยวได้ตอนนั้นแล้วผมก็แบบเป็นกูเพอเหมือนเพื่อนก็บอกว่าแบบไหวนะแบบลองฝึกดูอะไรเงี้ยแล้วผมก็ลองไปฝึกแล้วก็กลายเป็นว่าแบบมันมีโอกาสเข้ามาเพราะว่าคำที่เพื่อนบอกครับก็เลยทำให้แบบเรามีไฟในการมีแพชชั่นกับมันเนี่ยเคยเป็นเด็กฝึกมาก่อนครับซึ่งเราใช้เวลาอยู่กับตรงนั้นแบบ3ปีประมาณนั้นประมาณ 3-4 ปีตั้งแต่แบบเราอายุ20ครับแล้วเราก็ซ้อมมาเรื่อยๆแล้วแบบก่อนหน้านี้เราผิดหวังมาครับเหมือนแบบเราไม่ได้เป็นศิลปินตามที่เราอยากที่จะเป็นนะครับแล้วมันทำให้มาเจอกับวอเตอร์ดักที่เขาให้โอกาสลองมาคุยกันอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายมันเจอทางที่แบบสามารถที่จะไปได้แล้วเราก็เลยขอโอกาสกับที่บ้านว่าแบบแม่ป้าแบบขอโอกาสอีกทีนึงนะอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้ได้มาอยู่ในโปรเจกต์ Triple V ครับช่วงเวลา3 ปีได้ทำอะไรบ้างช่วงนั้นเป็นก็เป็นเรื่องของการซ้อมครับเรื่องของการฝึกซ้อมทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เหมือนเรามีประสบการณ์ได้รู้ว่าถ้าโปรเจกต์หนึ่งมันใช้เวลาเท่าไหร่แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้เวลานานเกินไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พอเจอว่าเดอะดักเนี่ยเราได้คุยกับเขาประมาณแบบคุยแป๊บเดียวแล้วมันมีโปรเจกต์หรือไทม์ไลน์ที่มันชัดเจนมากๆครับทำให้ผมมั่นใจว่าผมสามารถที่จะใช้โอกาสนี้ได้แบบทำให้เต็มที่กับมันอะไรเงี้ยคือตอนแรกอะเราก็ยังไม่ได้เรียกว่ายังไม่ได้อยากปิดโอกาสตัวเองขนาดนั้น
แต่คือใจเราอ่ะก็เริ่มไปแล้วครับเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเราจะโตไปแล้ว เพราะว่าตอนนั้นที่วอเดอร์ดักทักมาผมอายุ 24 แล้วครับแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบแต่ถ้าไม่ใช่ตอนเนี้ยมันไม่มีโอกาสอื่นแล้วนะแบบถ้ารอถึงแบบ27 28 30อะไรเงี้ยมันไม่มีใครจะมาหยิบยื่นโอกาสนี้แล้วครับทำให้คุยกับที่บ้านแบบจริงจังว่าแบบขออีกครั้งเดียวแล้วท่านไม่ได้จริงๆผมจะแบบยอมทุกอย่างอะไรเงี้ยก็เลยได้คุยแล้วก็ใจจริงอ่ะผมรู้สึกว่าแบบน่าจะใช้เวลาอีกสักพักแหละแต่กลายเป็นว่าพอเข้ามาแล้วทุกอย่างมันไปในทิศทางที่ดีมากๆครับมันเลยทำให้โปรเจกต์นี้แบบก้าวไปข้างหน้าแบบเร็วมากๆ จริงๆจุดเริ่มก็คล้ายๆกันครับ เพราะว่าเราเคยเทรนมาด้วยกันครับตั้งแต่ช่วง 20 เหมือนกันครับก็แต่ว่าก็มีจุดที่แยกกันไปก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็มีโอกาสแบบลองทำเพลงเองครับ แบบปล่อยใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำ ชื่อเพลงอะไรขายได้เหรอ แล้วก็แบบทางวอเดอร์ดักก็เหมือนมาเห็นครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามาคุยโปรเจกต์นี้ครับก็เลยแบบรีบรับปากเข้ามาเลย คือถ้าเริ่มแรกเลยผมอยากเป็นนักกีฬาครับอยากเป็นนักฟุตบอล แล้วก็มาถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราขี้เกียจวิ่งแล้ว คือวิ่งจนแบบเหนื่อยจนแบบขาไม่ไหวอะไรเงี้ยครับก็เลยเบรกไปแล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางเราหรือเปล่า ก็เลยเบรกไปก่อน แล้วเราก็ไปเจอแบบกลุ่มเพื่อนที่ฟังเพลงแล้วก็เอาเพลงมาให้ฟังเราก็เอ้ยเพลงอะไรตอนนั้นแบบน่าจะเป็นของเคฮิปฮอปก็เลยรู้สึกชอบก็เลยไปหาดูศึกษาแล้วก็เริ่มลองแบบแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบรู้ตั้งแต่ประมาณช่วงม.ปลายครับแต่แค่ตอนแรกอาจจะยังไม่มีค่าย เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มแล้วก็เราแบบทำลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับจนมีโอกาสมาออดิชั่นแล้วก็มาเจอกัน ที่จริงเริ่มชอบตรงนี้ได้ยังไง ก็น่าจะเริ่มมาจากมันมี2จุดสปาร์คแรกคือตอนที่ช่วงโควิดช่วงนั้นก็เหมือนกับเล่นเกมมั้งเล่นเกมจนแบบต้องหาอย่างอื่นทำแล้วล่ะหมายถึงว่าก็มีเรียนบ้างแต่ก็เรื่องเรียนก็ส่วนเรื่องเรียนใช่ไหมก็จะมีเล่นเกมแล้วผมก็แบบชีวิตผมจะมีแค่เรียนกับเล่นเกมแล้วก็มีเล่นกีฬาบ้างไม่ได้นะก็เลยลองเหมือนตอนนั้นก็พยายามหา interest ของตัวเองแล้วกันซึ่งก็ไปเจอ Dynamite BTS อันนั้นคือแบบจุดสปาร์กมากๆเหมือนกับคือผมไม่เคยรู้จัก K-pop มาก่อนแล้วผมมารู้อีกทีก็คือตอน BTS ก็เลยเริ่มสนใจครับแต่ว่าเหมือนกับตอนสุดท้ายก็ไม่ได้คิดที่จะออดิชั่นหรือว่าไปที่ไหนเพราะว่าเหมือนกับที่บ้านเขาตีกรอบให้อยากเป็นนักธุรกิจก็คือเหมือนสร้างคือเขาก็มีทางของเขาคือเขาปูทางมาให้แล้วครับแต่ผมก็แบบคือตอนนั้นผมก็ไปเรียนอังกฤษปุ๊บตอนนั้นก็ตอนอยู่อังกฤษก็รู้สึกเศร้าเนี่ยเพราะว่าใจมันไม่ได้รักผมก็เลยหาวิธีแก้เบื่อซึ่งก็จะไปเจอสปาร์คที่2ซึ่งก็คือการเล่นกีตาร์มั้งครับเหมือนกับตอนนั้นผมแค่เหมือนเดิมไม่อยากเล่นเกมอยากหาอะไรทำอย่างอื่นก็เลยซื้อกีตาร์มาจนเหมือนมีอาทิตย์หนึ่งมั้งครับที่ผมแบบทุกวันผมจะตื่นมาแล้วเล่นกีตาร์แบบก็ดูคอร์ดแล้วก็นั่งกดไปเรื่อยๆตั้งแต่เที่ยงจนถึงแบบเกือบเที่ยงคืนแล้วผมแบบไม่รู้ตัวเลยว่าผมใช้เวลากับมันไปนานขนาดนั้นก็เลยเหมือนกับ develop skill มาได้แล้วกันนะซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมั่นใจละว่าเราเท่ว่ะ โพสต์ลง TikTok ปุ่มทางวัดเดอะดักเขาก็ทักมาเลยว่าใช่ชอบเสียงคุณนะแล้วก็เลยได้เข้ามาในโปรเจกต์นี้ซึ่งตอนนั้นผมก็คุยกับพ่อก็ใช้เวลานานอยู่ครับเพราะว่าตอนที่ผมอยู่อังกฤษผมก็บ่นกับเขาว่าไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าลูกอยากตั้งใจกับสิ่งนี้ก็แต่ว่าโหกว่าจะขอได้นี่คือเป็นเวลานานมากๆครับสมมติเวลาผมกินข้าวกับพ่อคือผมไม่ได้นึกถึงเรื่องเนี้ยแต่กินข้าวไปปุ๊บลองตอบเขาดูดีกว่าแล้วก็ลองคุยไปเรื่อยจนตอนสุดท้ายเขาก็ยอมฮะแต่ว่าทุกครั้งที่ผมขอไปผมไม่ได้คิดว่าเขาจะยอมโอเคเราก็มีทุกอย่างแต่ว่าคือแบบแต่ไม่ได้มีความสุขฮะผมไม่เคยคิดเลยว่าพ่อผมจะดู TikTok อะครับจนมีวันหนึ่งที่ผมเดินเข้าไปในห้องกินข้าวแล้วเพลงตัวปัญหาในโทรศัพท์ขึ้นมาใน TikTok ครับแล้วเขารีบสครอลเลยเขารีบเลื่อนผ่านเลยเพราะว่าเขาเก๊กอะฮะ ใช่แต่ผมก็ยิ้มให้เขาแต่ตอนนั้นเขาก็ก้มหน้าแบบ
แกล้งเป็นไม่รู้ไม่ชี้ฮะแต่ผมก็รู้ว่าในใจแล้วที่จริงเขาก็ซัพพอร์ตเรา คือจะมีวันที่เขานัดผมเข้าไปคุย ซึ่งแบบเจนัทเข้ามาแล้วตอนนั้น ก็เหมือนได้เจอกัน Number one ได้เจอกันครั้งแรก เด็กนี้ใช่ไหม 1 2 3 ครับ ก็เลยแบบ ตอนแรกก็ตื่นเต้นว่าเฮ้ยเราเคยเทรนกันมาแบบกับจูเนียร์อะไรเงี้ยแต่ไม่เคยโปรเจกต์อื่นเลย แล้วมาเจอโปรเจกต์นี้ก็เลยแบบ ยังไม่ไว้ใจในสกิล ไม่กลัวแบบ อ่าก ลัวจะแบบว่าจะไม่เข้ากันอะไรเงี้ย อ่า ก็เลยเข้าไปก็ลุ้นมากสรุปเห็นหน้าแล้วก็เอ๊ะน่าจะแบบทรงๆเดียวกัน น่าจะอยู่ด้วยกันได้แบบ อืม คุยกันบ้างวันแรกก็หลังจากนั้นก็เลยแบบพยายามหาอะไรทำกันแบบ ชวนไปเล่นนู่นเล่นนี่แบบเอ้ยเล่นกีฬาอะไรบ้างอะไรฟังเพลงแนวไหนก็เลยแบบเข้ากันได้เร็วครับ แล้วก็เหมือนมีอีกเซกชันหนึ่งว่าที่เขานัดมาเจอกัน ใช่เพราะหลังจากนั้นไปแป๊บหนึ่งก็เหมือนผมเข้าไปลองคุยไปเจออีก 2 คน ก็คือเจอ 2 คนนี้ ซึ่งตอนแรกอ่ะผมเจอกับเจนัทแล้วผมก็แบบมันก็มีความแบบ เพราะเราแต่เราก็แอบคุยกับจีวัตไปแล้วว่าแบบคุยเฮ้ยไอคนนั้นอ่ะมันเป็นยังไงจีวัตบอกว่าเฮ้ยทรงเดียวกันพี่คุยกันได้ผมก็แบบโอเคงั้นเดี๋ยวลองไปเจอดูพอเจอแล้วก็รู้สึกว่าจริงด้วยเหมือนเป็นพี่น้องกันแหละผมรู้สึกว่าแบบมันกลายเป็นเพื่อนกันไปในพริบแบบแป๊บเดียวเองอะผมสนิทกับเจนัทเร็วมากๆมันเป็นเรื่องเคมีที่ทำให้รู้สึกว่าแบบมันคุยกันรู้เรื่องง่ายมากอะไรเงี้ย แล้วเจนัทมีไปปรึกษาใครไหม คือผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วครับ คือวันอย่างเช่นวันที่เขาจะให้ไปเจอจูเนียร์ผมก็ไม่ได้จะเตรียมอะไรเลย ผมก็เข้าไป เพราะว่าตอนสุดท้ายก็อยากเป็นตัวเองที่สุดทั้งตอนที่ไปเจอพวกเขา ซึ่งตอนนั้นผมขึ้นไปแล้วจูเนียร์ก็มองคือออฟฟิศจะมี2ชั้นตอนนั้นจูเนียร์อยู่ชั้น2ผมก็เดินขึ้นไปปุ๊บเพราะเขาบอกจูเนียร์อยู่ข้างบนอย่างแรกที่ผมเห็นคือเขาเล่นโทรศัพท์แล้วเขาก็มองผมแล้วเขาก็มองผมนานมากครับเหมือนกับเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เขายังไม่พูดสักทีครับผมว่าคงเป็นเราสินะที่ต้องเริ่ม ก็เลยเริ่มแบบชื่ออะไรอ่ะแล้วตอนแรกที่จริงอันนี้ไม่รู้พูดได้ไหมแต่ก็เหมือนกับตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขาอายุ24ครับผมคิดว่าเขาน่าประมาณแบบเท่าผมก็เลยขึ้นมึงกับเขาเลย มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราสนิทกันก็ได้ แบบสนิทกันเร็ว เหมือนกับใช่เหมือนคุยไปคุยมาอ้าว24นี่หว่า เป็นรุ่ เป็น น รุ่น พี่ พี่ แต่ผมก็ชิลกับเขามากเลยนะแต่ผมก็รู้สึกว่าผมเทคเขาเป็นคือเขาอายุน้อยกว่าแต่ผมก็เทคเขาเป็นเพื่อนครับสุดท้ายเขาเป็นเพื่อนกัน first impression ครั้งแรกของผมก็คือแบบคือตอนเจอเจนัทอะผมคิดอย่างเดียวว่า คือถ้าเขาแอคกว่าผมอะอันนี้ไม่ได้แหละ คือเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบผมแอคมากแล้วอะ ถ้าเจอคนที่แอคเหมือนกันอะมันจะแบบว่า จะชนกัน มันจะไม่คุยกันมันจะแบบ แต่อันนี้เขาจะเป็นแนวแบบชวนคุยแบบเปิดอะโอเพนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้น่าจะแบบไปได้เร็วเพราะว่าเราน่าจะสนิทกันเร็วอะไรเงี้ย คือจริงๆมันพอเราได้อยู่ด้วยกันอะเราคุยกันทุกเรื่องครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าแบบเราวางเป้าหมายที่จะไปเราวางเดเรคชั่นของพวกเราทุกอย่างครับเราคุยกันอยู่ตลอดเหมือนอัปเดตว่าแบบมองถึงสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงอนาคตเป็นยังไงมันเลยทำให้เราไม่ได้ยังไม่เจอปัญหาที่แบบต้องปะทะกับมันครับ ถึงแบบไลฟ์สไตล์เราจะต่างกันขนาดไหนแต่ว่าเรามีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือเรารักดนตรีกันมากๆซึ่งแบบเหมือนกับครั้งแรกอะที่ผมครั้งแรกครั้งที่2มั้งผมก็ชวนจูเนียร์จีวัตมาบ้านแล้วอะ ถ้าเราคุยกันถ้าพูดถึงดนตรีครับเราจะเข้าใจกันโดยที่แบบเรามีความชอบเหมือนกัน มันเลยทำให้เวลาเรามองคนหรือว่ามองเขาผ่านดนตรี เราจะรู้ว่าเขาจะเป็นคนแบบไหนอะไรครับผมว่าเขาคือพี่ทอยเป็นคนที่คอยสอนเราจริงๆครับแบบผมก็ยังรู้สึกขอบคุณเขาอยู่ดีครับที่ไม่ว่าจะในเรื่องของโอกาสที่ให้ได้ทำแล้วก็สิ่งที่คอยสอนเราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยในเรื่องของการเป็นศิลปินที่ดีครับทำให้เราเหมือนแบบได้กลับไปคิดทบทวนหลายๆอย่างว่าแบบคือบางอย่างคือเขาก็ให้มาเป็นแง่คิดครับที่ทำให้เราต้องกลับไปคิดต่อว่าเราควรทำอะไรกับชีวิตดีอะไร มันก็จะมีบางจังหวะที่เราอยู่กับเขา2 ต่อ 2ป่ะเขาเรียก2 ใช่2 ต่อ 2 2 ต่อ 2แล้วเขาก็จะเหมือนกับโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วมานี่มา
หรือว่าแบบก็สมมุติใครขาดอะไรอย่างเช่นเหมือนตอนนั้นครั้งแรกที่ผมไปเดินสายครับเหมือนกับผมยังพูดไม่ค่อยเก่งด้วยฮะแล้วก็ยังแบบแสดงกริยาหรืออะไรที่แบบบางครั้งมันอาจจะแบบสมมุติดูติดลบแล้วกันสมมุติครับซึ่งเขาก็จะเหมือนกับเรียกผมเข้าไปคุยว่าเหมือนกับสอนให้ผมเข้าหาผู้ใหญ่อย่างแรกเลยแล้วก็เหมือนกับสอนให้เป็นศิลปินที่ดีมั้งถ้าเป็นภาพ overall ซึ่งมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเขาก็เหมือนพ่อคนหนึ่งแหละแต่ว่าในวงการที่คอยแบบคือเขาก็มี experience ด้านนี้มาก่อนครับเขาก็เลยคอยสอนเรามันใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เซอร์ไพรส์เกี่ยวกับเขาเลยก็คือเขาเป็นคนที่ปรับโหมดเร็วมากสมมติวันเราเข้าไปออฟฟิศไปเนี่ยจะไปอัดเพลงใช่ไหมครับคือเราก็จะคุยกันนู่นนี่นั่นสนุกเฮฮาใช่ไหมแต่พอถึงเวลาจะอัดเพลงหรือถึงเวลาที่จะต้องจริงจังอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนโหมดเลยครับคือจากที่เล่นโจ๊กหรือว่าเป็นคนที่ตลกอ่ะ ตอนสุดท้ายเขาก็จะเข้าโหมดจริงจังอ่ะซึ่งมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องโปรเฟชชั่นอลไปด้วยมั้งใช่อันนั้นน่าเป็นมุมที่ผมเซอร์ไพรส์กับพี่เขามาก พี่ทอยน่าจะเป็นคนที่ทำให้ใจผมเต้นแรงครับ เฮ้ย หมายถึงว่าเขาจะมีอะไรตื่นเต้นตลอดอะ อืม ให้พวกเราอะอย่างเช่นแบบที่เราต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตในแบบกระชั้นชิดอะไรเงี้ยซึ่งมันได้ประสบการณ์จริง โดยที่เราหาไม่ได้จากในห้องซ้อมอะไรเงี้ยครับคือเราได้โอกาสขึ้นไปเลย แล้วก็เจอคนจริง ๆ แล้วเขาก็จะมาคอยถามพวกเราแหละว่าเป็นยังไงบ้างแบบเราได้อะไรจากแบบสิ่งนี้บ้างอะไรเงี้ยเหมือนแบบเขาก็หยิบยื่นโอกาสตลอด ผมมองว่าทุกอย่างที่เขาทำให้แบบใจเต้นแรงที่ผมบอกอะคือแบบเป็นโอกาสที่ดีแล้วกันนะพวกเรามีความเป็น Triple V แบบที่เขามองไว้จริงๆ แต่แค่จังหวะโอกาสแล้วก็ช่วงเวลามันอาจจะยังไม่ได้ช่วงของเราที่เราจะขึ้นไปอยู่ตรงนั้นข้างบนที่แบบได้รับการยอมรับอะไรก็ตามเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นนะครับผมรู้สึกว่าแต่ผมเชื่อในพวกเราที่แบบจริงๆอินไซด์แบบพวกเราอะคาแรคเตอร์หรือว่าตัวตนอะมันเป็นแบบนั้น มันเป็นแบบที่ทุกคนมองแล้วก็ที่ทุกคนหวังแหละแต่ผมรู้สึกว่าเมื่อถึงเวลาของเราอ่ะคนก็จะเห็นสิ่งนั้นเอง จริงๆ ก่อนที่เราจะมีเดบิวต์ซิงเกิลครับเราก็มีพรีเดบิวต์ซิงเกิลของเราซึ่งเป็นตัวปัญหาซึ่งเพลงนั้นอะขอพูดถึงเพลงนั้นก่อนแล้วกันมันเป็นเพลงที่เป็น direction ของพวกเราเลยว่าเราจะมาเป็น R&B แล้วก็จะมาเป็นแบบเท่ๆเป็นม้ามืด ก็เลยออกมาเป็นตัวปัญหาครับซึ่งเราก็มาทำการบ้านกันทางวูฟก็มานั่งคุยกันว่าเราไม่อยากให้เดบิวต์อะคนคาดเดาได้แล้วกันว่าเราจะมาแบบไหนเราเลยรีเวิร์สใส่แฟนคลับเลยจากตัวปัญหาหล่อๆกลายเป็นหนุ่มเนิร์ดเพราะว่าเราแค่อยากทำอะไรที่มันแตกต่างมั้งแล้วก็คงคิดว่ามันสนุกดีก็เลยได้เป็นเพลงเนิร์ดดีขึ้นมาซึ่งคอนเซปต์ก็เป็นเด็กเนิร์ดที่พูดไม่เก่งแล้วก็ชอบผู้หญิงคนหนึ่ง ก็จะดึงความคาแรคเตอร์ของพวกเรามา แต่ก็ไปใส่ในโหมดเนิร์ดที่แบบหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบแต่ละคนอาจจะมีมุมเนิร์ดแหละครับเขาเลยแบบดึงคาแรคเตอร์พวกเราออกมาแล้วก็มาใส่ในเพลงนี้ก็เป็นเพลงเนิร์ดดี้คือส่วนเนิร์ดในตัวผมมันน้อยมากๆครับ เอ้ย จริงเหรอ ก็เลยแบบอาจจะยากเวลาเราหยิบโหมดนั้นออกมาใช้ เพราะว่ามันต้องมีความเรียวด้วย เวลาเราร้องหรือว่าเวลาเราเพอร์ฟอร์มก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเวลาจะเพอร์ฟอร์มเพลงเนี้ยอินโทรขึ้นมาเราต้องมีความแบบสวมวิญญาณละ เหมือนดีดนิ้วแล้วเปลี่ยนเป็นอีกคนห ปึ๊บ นึ่ง เป็นเนิร์ดดี้แหละก็เลยรู้สึกว่าส่วนนี้ยากครับ แต่หลังๆมาเราซ้อมกันเยอะขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเริ่มเข้าเส้นละ มันเจอเนิร์ดตัวเองอะ เริ่มเนิร์ดละเป็นเนิร์ดละ ที่แบบเป็นยังไงบ้างหลังปล่อยไป หลังจากปล่อยใช่ไหมครับจริงๆก็เราก็ตรงพอยต์เราที่แบบมันเป็นความเดาไม่ได้ คือมันก็จะมีบ้างบางคน FC บางคนที่เขาแบบอาจจะยังไม่เข้าใจก็อยากให้ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าพวกเรามีอะไรตื่นเต้นอีกเยอะเลย ใช่ อาจจะตื่นเต้นกว่านี้ก็ได้ ก็ต้องรอดู ซึ่งผลตอบรับก็เป็นในทางที่ดีนะแบบรู้สึกมีความสุขกับงานชิ้นนี้ครับ เป็นอีกโหมดหนึ่งที่เราแบบไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้ทำสิ่งนี้ แต่ก็เกิดขึ้นแล้วก็แฮปปี้ครับ คือถ้าสำหรับเนี่ยนะ
คือมันจะมีเพลงที่เปิดวันเดบิวต์อะครับที่เป็นเพลงที่เรายังไม่ได้ปล่อยแล้วกัน แต่ถ้าวันหนึ่งทุกคนได้ฟังเนี่ยเพลงนั้นมันเป็นเพลงที่แทนความเป็นตัวผมได้ดีมากๆแล้วกันครับ คือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ล้มเหลวมาหลายครั้ง แล้วก็ผิดหวังมาครับผิดหวังมาหลายครั้งเหมือนกันอะไรเงี้ยเพลงนั้นเป็นเพลงที่ผมสื่อสารอารมณ์แบบสุดๆของผมไปแล้วครับก็คือไม่ว่าคุณจะล้มสักกี่ครั้งอะคือผมอยากให้ทุกคนแบบลองตั้งใจทำมันอีกสักทีนึงครับถึงแม้ว่ามันยังไม่ได้สำเร็จวันนี้แต่ถ้าคุณตั้งใจมากพอแบบทุกคนจะสามารถทำได้ครับคุณจะไปถึงวันนั้น ประโยคยาวมาก ของผมน่าจะเป็น ถ้าทุกคนกำลังมีปัญหา เดี๋ยวผมไปเป็นตัวปัญหาเพิ่มครับ จะเป็นตัวปัญหาในชีวิตคุณเองครับ ของผมน่าจะเป็นคล้ายจูเนียร์มั้งเราใส่อารมณ์ไปในเพลงนั้น ค่อนข้างที่จะแบบ สุดๆอะ สุดๆเลยครับ ซึ่งผมเชื่อว่าวันนั้นอ่ะทุกคนคงขนลุกมั้งตอนที่ได้ดู เพราะว่ามันเหมือนกับมันแทนคำว่า Triple V ได้ชัดเจนมากๆ เหมือนกับถ้าสมมติคนถามว่า Triple V คืออะไร แล้วเราเปิด VTR MV นั้นครับเขาจะเข้าใจทุกอย่างเลย คือมันเกิดมาจากความผิดพลาดแล้วกันตั้งแต่แรกจนเราได้มาถึงจุดๆเนี้ยฮะซึ่งเพลงนั้นก็อธิบายเกี่ยวกับ Triple V ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจลองฟังดูสำหรับใครที่อยากติดตามหนุ่มหล่อ3 คนก็สามารถไปติดตามได้ทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มชื่อของเราก็จะเป็น www_the official นะครับ ก็จริงๆ ก็ขอฝากเพลง Nerdy นะครับ เป็นเพลงเดบิวต์ซิงเกิลของพวกเรา ซึ่งปล่อยไปสักพักหนึ่งแล้วครับ ก็ไปตามดูกันได้ตามฟังกันได้นะครับ ที่ทุกแพลตฟอร์มเลย